ได้ไปก่อนนั่นได้ซุกอะไรอยากเฮ็ดเด้มันไม่ได้ซุกมันไม่อยากเฮ็ดแม่นเลยไปเบียดอย่างเนาะเฮ็ดยังคือเราอยู่ก็เป็นไปมาเนาะซื้ออยู่ได้บ่ไปหนาวมาหลังเช้าเฮ็ดจ่อยต่อไปเฮ็ดไปพ่อนั่นพ่อไปพ่อนี่ว่าไปทางหน้าบ่ได้บัดสิปฏิบัติหยังเฮ็ดได้ซั่นคนบ่พอความสุขอีหลีนี่แหล้วมันถึงเว้าติดสุขไปเอาความสุขของครูบาอาจารย์มาเว้าแม่นบ่ฉันพออีหลีบ่เว้าสิดอกนะจังคนรวยแหละบ่เว้าสิดอกมีแต่ว่าบ่พอนั่นแหละรวยตัวใดแห่งจากรวยตัวนี้กันนั่นแหละมันคนเคยพอมันบ่เว้าสิดอกโอ้ยมันติดอยู่จะขาปี6ปี10ปีเหมือนกันนะเป็นเลยติดสุกนี่อีเรียนเบิดเร็วโคตรสุกเฮ้ยมันมีดอกผู้ใดติดสุกอีกเพราะว่าสดสุกตัวนั้นมันก็บ่เที่ยงกันมันเห็นเองกันไม่เข้าตัวนั้นจิตมันก็จะเห็นก็เรียกว่าจิตเห็นธรรมเห็นอารมณ์เห็นธรรมในธรรมมันก็จะเห็นอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นมันเวียงมันสุกอยู่มันหล่นลงมาเนี่ยมันก็เห็นความบดเทียงแล้วมันจะไปติดได้ยังไงมันอยากได้แล้วพอได้เนี่ยผู้ปู่อยากได้อีกบาทอยากได้แต่บ่ได้บาทปัญหามันนะจังไอ้น็อตได้เกี่ยวเทียเดียวครับเอาบอกแล้วตัวมันได้เทียเดียวเท่านั้นแหละมันคนบ่สำนาญนี่เนี่ยเอาบอกว่าเขาได้เที่ยแรกดิพาไป7 ปีไม่เคยได้อีกเลยตัวนี้ ได้เที่ยเดียวจะมาหาคุยถ้าพ่อตัวนี้ก็เศร้าปฏิบัติแล้วครับไผมันสิไผมันสิไปปฏิบัติธรรมเนาะคือนี่แล้วพ่ายเขาตัวนี้คือการรีพายผมเลยปฏิบัติขอถามเนี่ยสุกเดี๋ยวคำนั้นพ่อสุกตัวนี้ผู้ใดมันสิอยากปฏิบัติธรรมเหรอนิ่งเข้าไปก็ย้อนมันมีตัวนี้ตัวมันถึงอยากปฏิบัติธรรมคนเฮานะไปพ่อความสงบจักเทียนึงเอาแล้วบาดดิมันเป็นยังคือมีอยู่ตัวนี้มันบ่แม่นครับคือสุกแท้มันเป็นยังคือมีอยู่ตัวนี้เฮ็ดจังได๋เขาสิได้มันอีกน่ะมันก็เฮ็ดเฮาอยากปฏิบัติคือเฮาอยากได้เงินนั่นล่ะก็อาศัยความอยากก่อนได้แล้วก็จะเก็บต่อได้ว่านี่คนหาของเก่ามันต้องอาศัยความอยากก่อนคนเฮาน่ะสิเฮ็ดอีหยังก็ช่างต้องอาศัยความอยากนี่แหละก่อนที่มันสิทำลายความอยากได้มันต้องเข้าถึงตัวตนก่อนมันสิทำลายตัวตนได้นี่เพิ่นถึงไม้เอาจิตนั่นน่ะเป็นเฮาเวลาฝึกน่ะไม้เอาจิตเป็นเฮาพอไม้เอาจิตเป็นเฮาเฮาก็ฝึกจิตบัดนี้จนเข้าถึงจิตอีหลีเข้าถึงคำว่าตัวตนอีหลีเข้าถึงตัวตนอีหลีคือมันบ่ส่งออกไปข้างนอกแล้วมันมีแต่เฮาผู้เดียวบนโลกนี่มีแต่เฮาผู้เดียวคือบ่ไปวุ่นวายกับสิ่งอื่นแล้วมีแต่เฮากับอารมณ์เท่านั้นมีแต่จิตกับอารมณ์มีแต่อารมณ์กับจิตกับอารมณ์หรือธรรมในธรรมนี่เป็นสั่นบ่มีเหรอความกลัวกับบ่มีความอยากได้กับบ่มีมันบ่ฝันน่ะถ้ามันฝันนี่ไปเจอผีได้บัดนี้ย่านบัดนี้คันฝันว่าได้ผู้สาวงามนี่มักบัดนี้คันฝันว่าได้ทรัพย์สินเงินทองก็มักเห็นบ่ความฝันนี่ก็คือบ่ต่างกับความคิดดอกมันต่างกันหม่องใดเพียงแค่มันควบคุมบ่ได้นั่นเองขนาดบ่หลับมันก็ยังคุมบ่ได้อยู่ความคิดเลยเป็นตาอยากหัวอยู่ดีคนเฮานี่อันลังคนนี่อยากสงบแต่คิดเอาได้บ่ความสงบว่าซั่นคิดไปมองสงบได้บ่ว่าซั่นก็ในเมื่อมันจะสงบจากความคิดในเมื่อมันคิดอยู่มันจะยังบ่สงบเนี่ยคนบ่เข้าใจธรรมะมันต้องฮู้ว่าทุกข์น่ะเกิดมาจากหม้องใดและร่วมไปหม้องใดทุกข์นะ
ว่าแม่นเราไปโทษแต่สิ่งข้างนอกได้ทุกนะไปโทษผู้นั้นโทษผู้นี้เจ้าของทุกข์ขึ้นมาปุ๊บเขาเห็นให้เขาทุกข์คุณว่าไปโทษผู้อื่นไปโทษสิ่งอื่นเพราะว่าของข้างนอกบ่ได้วุ่นวายดอกของข้างนอกกันที่มันวุ่นวายกับย้อนมันไปเสือกกับเขานั่นนะมันบ่ยอมรับความเป็นจริงของเขาคือบอกไงคือมันบ่เข้าใจก็ย้อนบ่เข้าใจความจริงนี่แหละมันก็เลยบ่เห็นความจริงพยายามไปเปลี่ยนแปลงความจริงที่มันปรากฏขึ้นมันจะเปลี่ยนแปลงได้บ่ไปหามพระอาทิตย์บ่ให้ขึ้นทั้งแม่ป่ะฮะถ้าว่างไปหามพระอาทิตย์บ่ให้ขึ้นกับสั่งมองลบแดดอันใดมันง่ายกว่ากันหรือแม่สิตากแดดอยู่เอาถ้ามันเข้าใจว่ามันเป็นของมันจังสั่นล่ะไอ้นี่ซุปบ่ตายนี่แปลกนะเกิดบ่ตายนี่เป็นเรื่องแปลกเป็นเรื่องอัศจรรย์อันนั้นดีเนี่ยมันเป็นตาเงึดเนี่ยตาเงึดแม่นบ่ผู้เรียนมาแม่นบ่เอาแม่นอันนี้มันเป็นของธรรมดามากเลยนี่ความตายนี่เกิดมามันก็ตายเบิดแล้วก็เด้อแต่สำคัญมันสิตายจังได๋ตายแบบอาถรรพ์ตายแบบยิ้มใส่ความตายได้กับตายแบบกังวลใจถามว่าย่านความตายบ่ถามผมเด้ผมย่านความตายเป็นยังผมสิบ่ย่านเห็นเสียกระโดดขามกันเลยเว้ยนึกว่างูนั่นเหมือนมันบ่ย่านความตายกระเตะตัวงูมั้ยบอกไปจับงูมันยังบ่กล้าอยู่ไอ้ซุ่มว่าบ่ย่านความตายน่ะอุ้ยไม่กลัวหรอกความตายนี่พอบอกไปจับงูมึงดูเซ้ยบ่กล้าเลยบ่กล้าเข้าใกล้คำบอกกับความจริงมันต่างกันคนเฮาเนี่ยเพราะรถสีเขาโค้งรถสีเสียแหล่ลงขางทางมันเป็นโดดก้อนมูนตัวซุ่มนี่แต่ว่าพยานความตายมันขี่โม่เลยถูกไหมนะความจริงกับความคิดมันต่างกันเด้ขย้อนเอาหมดในว่าพยานความตายเนี่ยเอาอดเขายัก3 มือให้มึงดูนะอย่างนั้นมันหิวละย่านตายนะฮะสาวใส่นักกิน มีแต่ซุ่มขี่โม่สมัยนี่ความตายนี่ผมไม่กลัวหรอกกูนะสลัดได้แล้วความตายเขาโยนทานไฟมันลบบับเลยย่านความตายนี่ผมกับย่านนี่กันนะแต่ผมบ่เคยกังวลกับความตายเลยขันความตายสิมาเกิดขึ้นกับผมมือใดเนี่ยผมพร้อมที่ยิ้มรับมันได้ทันทีนะความตายที่มันปรากฏอยู่ต่อหน้าผมนั่นมันคือการมอบความเป็นอิสระให้ผมเช่นกันแต่ระหว่างที่มันมีชีวิตอยู่ดิผมก็ย่านนะแต่คำมันสุดวิสัยแล้วมันที่ตายแล้วผมก็ยิ้มรับมันได้กันเนี่ยยิ้มบอกมันคักอ่ะเห็นบ่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ยังมาขี่โม่บ่ย่านตายจะบอกให้อดหลับอดนอนซื้อเงี้ยบ่ได้คือจังผู้หญิงผู้ชายนั่นแหละบอกว่าฮักกันร้ายนะตายแทนกันได้นะรักกันมากเขาบอกว่าต้องตายแทนกันหรอกมึงกินขี่มันในกูมึงกับพ่อแล้วนะกินขี่บ่ได้ตายตัวเห็นบ่มึงกล้ากินบ่เนี่ยซ้ำนี่โอ้มาบอกเลยเถอะมันพี่ตะคนขี่คุยสมัยนี่บ้าก็จะฟ้องราชการฮะโอ้บอกเอาบอกเพื่อนเลยนะพูดเพลินไปหน่อยนานๆในพูดภาษาอีสานทีนะภาษาท้องถิ่นเขาเรียกภาษาบ้านเกิดนี่มันเลยแหละมีคนเมืองอยู่บ่380เกือบ400เลยใครเข้ามาแล้วแชร์ไปนะช่วงเมื่อกี้เน็ตมีปัญหาครับใครเข้ามาแล้วแชร์ไปขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวผู้ที่พิมพ์คำถามมาทาง Facebook เดี๋ยวช่วงแรกๆให้พิมพ์มาอีกครั้งนะครับเพราะว่าเน็ตมันหลุดเผื่อมีคนที่เป็นญาติพี่น้องเราเป็นเพื่อนเรานี่เป็นคนรู้จักเราเนี่ยได้ยินได้ฟังก็พอจะได้ประโยชน์บ้างนะว่ามันเป็นประโยชน์อยู่ไม่มากก็น้อยแหละเอา
อย่างน้อยๆเรามาเห็นพระที่แบบโบกเวกโวยวายเงี้ยก็ได้ประโยชน์ว่ากูจะไม่เป็นเหมือนพระองค์นี้ เห็นไหมนี่คือผู้ที่ฉลาด ไม่ใช่ว่าจะไม่มีประโยชน์เลยถึงเราจะพูดขี้โม้หน่อยก็ว่ากูจะไม่โม้เหมือนพระองค์นี้เห็นไหมเนี่ยได้ประโยชน์ทั้งนั้นแหละไม่มีหรอกเสียหายถ้าสำคัญตนว่าฉลาดแล้ว ถ้าว่าเป็นตัวเองเป็นนักปราชญ์บัณฑิตแล้วมันต้องได้ประโยชน์ทุกอย่างนะคนที่ฉลาดย่อมหาประโยชน์ได้จากทุกสิ่งต้องวางใจเข้ากับทุกสิ่งได้นะแชร์ไปเผื่อเป็นประโยชน์บ้างนะธรรมทานที่อย่างอื่นแชร์ได้นะธรรมะนี่ ไม่ต้องกลัวเขาว่าตัวเองนี่อวดธรรมหรอกนะแชร์ไปใครจะดูไม่ดูเป็นเรื่องของเขามันก็ต้องใจกว้างหน่อยครับเหมือนครูบาบอกกันนะจะแชร์ไม่แชร์ก็เรื่องของเขาเหมือนกันเราก็บอกไปงั้นหน้าที่เราเราไม่ได้บังคับบัญชาให้เขาแชร์นี่เอาถ้าไม่แชร์นี่จะแช่งหน้าอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ถูกเหมือนกันเราก็ได้แต่บอกเอาแชร์ไปแชร์ไปจะแชร์ไม่แชร์ก็แล้วแต่ผู้ฟังแล้วแต่ผู้ที่ดูนะไม่ได้สนใจหรอกเราก็เอาเฉพาะคนที่เอาได้เหมือนกันมันจะเอาคนทั้งโลกก็เอาไม่ได้เหมือนกันใครฟังเราเข้าใจก็มีคนตำหนิเราก็มีเป็นของธรรมดาไม่ใช่ของแปลกนะฉะนั้นเวลามีคนมาตำหนิเราก็อย่าไปแย้งเขานะให้ตั้งใจฟังเก็บเอาแต่เขาเรียกว่าเก็บเอาแต่สิ่งดีๆเข้าตนเองอย่าไปสนใจคนอื่นนะเวลามันอยากแย้งเขาก็ให้เห็นอารมณ์ตัวเองว่าตัวเองเนี่ยอยากเอาชนะเขานะอยากปกป้องครูบาอาจารย์นะเป็นผู้ที่ยึดมั่นถือมั่นในครูบาอาจารย์แล้วให้เห็นไปอย่างนั้นไม่ต้องมาอวยกันไม่ต้องมาปกป้องกันให้เอาประโยชน์จากเราให้ได้มากที่สุดนะเวลาครูบามีลมหายใจอยู่ยังพูดได้อยู่ให้รีบเอาไม่ได้เจอเราอีกแล้วนะอาจจะได้เจอกันเฉพาะชาตินี้นะตายแล้วอาจจะไม่ได้เจอกันแล้วนะให้รีบค้นคว้าเอานะทีนี้ว่าเมื่อกี้พูดเรื่องของสมาธิเพราะว่าเราก็เคยได้ยินได้ฟังมาว่าสติมากเกินไปสมาธิมากเกินไปไม่ดีเดี๋ยวมันจะติดสุขติดสงบนะสำหรับความเห็นของครูบาเองเนี่ยครูบาว่าไม่มีหรอกคำว่าสติที่มากเกินไปมีแต่มันไม่พอต่างหากมันจะมีมากกว่ามหาสติอีกเหรอฮะมันมีอะไรมากกว่ามหาสติอีกเคยเข้าถึงคำว่าสติตื่นรู้หรือยังที่มันรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลามันไม่มีอะไรที่จะมากไปกว่านี้อีกแล้วซึ่งคำว่าสติที่มีมากเกินไปนั้นใช้ไม่ได้นะใช้ไม่ได้เพราะเมื่อใดก็ตามจิตเข้าถึงคำว่ามหาสติหรือสติอัตโนมัติหรือผู้รู้ตื่นขึ้นแล้วนะไม่มีคำว่ามากกว่านั้นอีกแล้วไม่มีคำว่ามากกว่านั้นสติเป็นเหตุสมาธิเป็นผลเขาเรียกนะสตินี่คือเหตุของสมาธิเปรียบเหมือนกับว่าน้ำที่หยดทีละหยดทีละหยดทีละหยาดทีละหยาดนะลงมาผลของมันคือน้ำที่เต็มทะเลมหาสมุทรเห็นไหมนั่นคือผลหยดน้ำแต่ละหยดย่อมคือเป็นผลมันคือไปรวมกันทั้งหมดเลยเหมือนเรามีตุ่มหนึ่งที่ว่างเปล่าอยู่เนี่ยนะตุ่มน้ำที่ว่างเปล่าแล้วเราเปิดก๊อกน้ำลงมาทีละหยดทีละหยดทีละหยดไอ้น้ำทีละหยดทีละหยดทีละหยดนั่นแหละมันก็ไปรวมกันอยู่ในตุ่มนั้นจนเต็มตุ่มถึงขีดจำกัดของตุ่มมันแล้วนั่นเขาเรียกว่ามากมายเต็มแล้วไม่มีเกินนี้อีกแล้วคำว่าสติเกินตุ่มนี้ไม่ได้แล้วหรือเรียกว่ามหาสติมันเกินนี้ไม่ได้ซึ่งคำว่าสติมากเกินไปย่อมไม่มีนี่พูดให้มันชัดเลยไม่มีหรอกคำว่าสติมากเกินไปสมาธิมากเกินไป
เป็นอย่างนี้เหมือนลมหายใจเนี่ยหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยเปรียบเหมือนน้ำที่เราหยดจนทำให้ใจนี้หนักแน่นไม่ส่งออกนอกไม่วอกแวกไปกับสิ่งต่างๆมีความรู้เด่นตะงาอยู่อย่างนั้นนั่นคือผลของสติหรือเรียกว่าสมาธิคือจิตตั้งมั่นตราบใดก็ตามหากเรายังไม่สามารถอยู่กับลมได้ทุกลมหายใจอย่ามาพูดเรื่องว่าสติมากเกินไปคนที่เข้าถึงสภาวะจุดนี้แล้วจะไม่พูดเลยว่าสติมากเกินไปไม่มี มันไม่มีแต่มันน้อยเกินไปแต่หากนะก็เรียกว่าสติเต็มฐานเต็มภูมิสติมีกำลังเต็มภูมิของจิตหรือจิตกับสติรวมเป็นอันเดียวกันผู้รู้นั้นจึงเด่นมีความรู้เด่นอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเขาเรียกว่าสติรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลาเห็นไหมเนี่ยมีสมาธิทีเนี่ยมันเป็นสติกับสมาธิมันตัวเดียวกันเลยมันไม่แยกไม่แยกไม่แบ่งเลยเนี่ยไอ้ตำรามันแบ่งไว้ก็จริงแต่ความเป็นจริงมันไม่เคยแบ่งสติกับสมาธิมันตัวเดียวกันสติน้อยสมาธิก็น้อยสติมากสมาธิก็มากสติเท่าไหร่สมาธิเท่านั้นศีลล่ะที่นี่มีสติเท่าไหร่ศีลก็เท่านั้นสติกับศีลก็เป็นตัวเดียวกันเข้าใจไหมนี่พูดถึงศีลของพระอริยะแล้วนะถ้าเป็นศีลของปุถุชนจะมีผู้ปฏิบัติตามศีลอยู่นั่นคือปุถุชนฟังไว้ให้ดีแต่ตราบใดก็ตามจิตยกภูมิจิตเข้าสู่อริยชนหรือตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปจะไม่มีผู้ปฏิบัติศีลศีลจะเป็นนิสัยคือจะไม่ฝืนใจแล้วจะไม่ฝืนใจว่ายังอยากได้อยู่แต่ว่าเพราะรักษาศีลอยู่จึงไม่ทำอย่างนั้นไม่มีมันมีแต่ว่าไม่ทำเลยแล้วก็เฉยๆไม่อยากได้ไม่โกหกเลยถ้ามันโกหกปุ๊บมันเสียดแทงเข้าหัวใจนี่เลยทำไม่ได้เลยเขาเรียกว่าศีลเป็นนิสัยสติมีเท่าไหร่ศีลก็บริบูรณ์เท่านั้นถ้าสติไม่มีปุ๊บเผลอจึงทำชั่วหากสติมีปุ๊บไม่เผลอรู้ดีรู้ชั่วรู้อะไรถูกรู้อะไรผิดนั่นจึงเรียกว่าเป็นศีลนี่คืออธิสิเขาเรียกอะไรอธิจิตอธิลิ้นพันกันไปหมดแล้วตอนนี้จะเรียกภาษาบาลีเราไม่ถนัดนะภาษาบาลีครูบาก็เลยพูดภาษาสมัยปัจจุบันนี้มันฟังง่ายๆถ้าจะให้ไปพูดภาษาบาลีเหมือนสมัยก่อนเราพูดไม่ได้เราไม่ถนัดมีคำถามไหมคำถามค่ะศาสนาคริสต์กับพุทธเนี่ยสอนแตกต่างกันอย่างไรคะต่างนะศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาแห่งความเชื่อแต่ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาแห่งความเชื่อเชื่อว่าพระเจ้ามีเชื่อว่าหากปฏิบัติตามสิ่งที่พระเจ้าสอนแล้วจะได้ไปอยู่กับพระเจ้าแต่ศาสนาพุทธสอนเรื่องกรรมทำกรรมอย่างนี้ผลย่อมอย่างนี้แน่นอนต่างกันมากศาสนาพุทธจึงเป็นศาสนาแห่งความเป็นจริงไม่ใช่ความเชื่อเป็นอเทวะใช่เป็นศาสนาที่เรียนรู้เพื่อพ้นออกจากความเป็นตัวตนหรือเรียกว่าความทุกข์ทั้งหมดมันต่างกันมากทุกศาสนาสอนเพียงแค่ทำดีนะแต่ล้วนเป็นอัตตาคือความยึดมั่นถือมั่นเพื่อไปในสถานที่ที่หนึ่งถูกไหมทุกศาสนาเลยสอนไปยังสถานที่ที่หนึ่งแต่ศาสนาพุทธสอนจนสิ้นสถานที่ไม่มีหากบุคคลที่ยังเข้าใจว่านิพพานเป็นสถานที่อยู่นั้นให้รู้เลยว่านั่นเป็นมิจฉาทิฏฐิ
เพราะนิพพานไม่มีสถานที่ไม่เป็นเมืองนะไม่มีใครเข้าไปอยู่ในเมืองนิพพานไม่มีพระพุทธเจ้าอยู่ในเมืองนิพพานในแดนนิพพานไม่นิพพานไม่ใช่สวรรค์ชั้นหนึ่งนิพพานไม่ใช่เมืองหนึ่งที่อยู่สูงกว่าสวรรค์สูงสุดคือพรหมไม่ใช่สิ่งนั้นนั่นมันออกนอกหมดเลยล้วนแต่เป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นความเห็นที่ผิดนะนิพพานจะพบเจอได้อยู่ข้างในนี้ต้องค้นเข้ามาข้างในนี้คือในใจนี้ค้นดูในนี้ว่ามันมีสิ่งใดที่มันลกอยู่มันมีสิ่งใดที่มันขวางกั้นอยู่ข้างในนี้ขนมันออกให้หมดขนออกหมดแล้วเปรียบประหนึ่งว่าห้องเนี้ยสถานที่เนี้ยที่เนี้ยมีนี่อยู่นี่ไหมเมื่อก่อนมันก็ไม่มีนะเขามาตั้งให้เราตอนที่เราจะมานั่งไลฟ์สดเนี่ยต้องขนออกไปปั๊บนะขนออกไปปั๊บก็ขนออกไปทุกสิ่งทุกอย่างออกไปนี่เอาออกไปจนหมดเลยนะจนเห็นว่าเฮ้ยพื้นที่ตรงนี้มันว่างแล้วเห็นไหมมันว่างแล้วแต่มันไม่ว่างจริงเพราะมันยังอยู่ตรงนี้อยู่เนี่ยตัวครูบาเองยังอยู่ตรงนี้อยู่มันเลยว่างไม่จริงเหมือนอารมณ์ต่างๆมันถูกระงับไว้หมดแล้วแต่มันยังมีผู้เป็นผู้รับอารมณ์อยู่หรือพูดง่ายคือตัวตนที่มันรับอารมณ์อยู่เหมือนห้องมันว่างหมดแล้วแต่ยังมีตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในห้องอยู่ยังมีผู้ดูความว่างนั้นอยู่ห้องนั้นจึงไม่ว่างจริงเขาเรียกว่าจนพาตัวเนี้ยถอยออกจากห้องนั้นหรือจะพูดภาษาธรรมก็ทำลายจิตเห็นจิตมันทำลายกันเองเหมือนเรารู้ว่าเราไม่ได้ว่างนี่หว่าพวกเราก็ถอยออกเองเลยพับเลยเพราะมีเราอยู่มันไม่ว่างจริงนี่หว่าเห็นไหมมันก็ถอยพึ่งออกไปเลยเนี่ยมันก็รู้แล้วว่าว่างจริงทีนี้เห็นไหมนี่ก็ว่างจริงถ้าเราไม่อยู่ตรงนี้พวกก็ว่างหมดเลยศาสนาพุทธยิ่งต่างจากศาสนาอื่นมากคนละเรื่องเลยต่อให้มีพระพุทธเจ้าหรือไม่มีพระพุทธเจ้าก็ตามนะพระพุทธเจ้าจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ตามจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามจะเห็นหรือไม่เห็นก็ตามจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ตามความจริงเหล่านี้ก็ยังปรากฏอยู่เกิดก็จริงแก่ก็จริงเจ็บก็จริงตายก็จริงพูดง่ายๆทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยงทั้งหมดนั่นคือความเป็นจริงสูงสุดนะจะอยู่ศาสนาไหนก็ตามล้วนต้องรับผลของความจริงนี้ทั้งนั้นครูบาถึงไม่พูดถึงภพหน้าชาติหน้านะเพราะมันไกลไปนะเราจะไม่พูดถึงภพหน้าชาติหน้าเราจะไม่พูดถึงว่าเราเกิดมาจากไหนเราจะไม่พูดถึงว่าเราจะไปไหนเราจะพูดถึงว่าปัจจุบันนี้เราทำอะไรอยู่เพราะเหตุปัจจุบันนี้คือผลของอนาคตและไอ้ผลของอนาคตก็คือเหตุที่จะไปต่ออีกเห็นไหมเนี่ยไอ้เหตุที่เป็นปัจจุบันอยู่เนี่ยก็คือผลของอดีตเห็นไหมมันเป็นผลปุ๊บก็กลายเป็นเหตุกับผลจึงเป็นอันเดียวกันมันเป็นอันเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นอยากรู้ว่าตัวเองไปอยู่ที่ไหนเกิดหรือไม่เกิดดูที่เหตุปัจจุบันเท่านั้นทำอะไรก็ตามทำลงที่ปัจจุบันรู้เลยว่าอนาคตเป็นยังไงไม่ว่าจะเป็นทางโลกก็ตามการทำงานทางโลกก็เหมือนกันดูที่ปัจจุบันนี่รู้แล้วว่าอนาคตเป็นอย่างไรนี่เขาเรียกว่าเข้าถึงกรรมเป็นผู้เข้าถึงกรรมคือการกระทำอย่างท่องแท้แจ่มแจ้งรู้ว่ากรรมประเภทนี้ให้คุณรู้ว่ากรรมประเภทนี้ให้โทษจึงเป็นผู้สำรวมระวังกรรมเป็นผู้ฉลาดใช้กรรมรู้เห็นไหมนี่ศาสนาพุทธสอนอย่างนี้สอนจนเข้าถึงความไม่มีไม่เป็นสิ่งใดสักสิ่งไม่มีใครเป็นอะไรไม่มีใครบรรลุสิ่งใดบรรลุแท้คือไม่บรรลุสิ่งใดเลย
หากยังเป็นพระอรหันต์อยู่ เป็นพระโสดาบันอยู่สำคัญตนอยู่ว่าเป็นนั่นเป็นนี่อยู่ นั่นคืออัตตาล้วนๆเป็นผู้เข้าไปเป็นแล้ว แล้วมันจะว่างจากความเป็นความมีได้ยังไงในเมื่อมันเข้าไปเป็นให้รู้นะใครคิดว่าตัวเองเป็นพระโสดาบันนี่ระวังไว้ให้ดีนะเดี๋ยววันหนึ่งพระโสดาบันจะทรยศนะอุ้ยวันนี้ลดยศดีกว่าไม่เป็นแล้วพระโสดาบันบางคนนี่เป็นพระอนาคามีเรานี่เคยฟังพระอนาคามีเทศมาแล้วนะแม่ชีอนาคามีเทศให้เราฟังอยู่4 ชั่วโมงแล้วว่าไม่ได้คามีหรอกมันคาหมู่คณะคาคนนั้นคาคนนี้นะคาหม้อครัวคากับข้าว คาไปหมดเลยคือทำสิ่งในคาหมดทุกอย่างเราก็นั่งฟังอยู่4 ชั่วโมงนะตอนนั้นนะเดี๋ยวนี้สึกแล้วนะอนาคามีอะไรสึกได้มันไม่ใช่อย่างนั้นเดี๋ยวนะมันไม่ใช่อย่างนั้นไปแล้วเดี๋ยวโอ้ยนะให้รู้เลยว่าหากตัวเองสำคัญตนว่าเป็นสิ่งในนั่นแหละคือความยึดมั่นถือมั่นเพราะที่เนื้อแท้แล้วการเข้าถึงสัจธรรมความเป็นจริงนะคือปราศจากผู้เข้าถึงไม่มีใครเข้าถึงอะไรทั้งนั้นไม่มีใครบรรลุสิ่งใดทั้งนั้นเป็นพระโสดาบันปั๊บนี่ไม่แน่พระสกิทาคามีนี่ไม่แน่พระอนาคามีนี่ยิ่งไม่แน่เลยพระอรหันต์นี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยระวังไว้ให้ดีนะเป็นพระอรหันต์นี่อัตตานี่สูงขับฟ้าเลยทีนี้สำคัญตนว่าบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์นะนู่นคุยกับใครก็ไม่ได้พระอรหันต์อย่าพูดนะบาปนะนี่คุยกับพระอรหันต์มีแต่อัตตาแล้วมันจะไล่ตัวตนได้ยังไงเอาละทีนี้เป็นพระอรหันต์เราลดยศตัวเองไม่ได้นะทีนี้ก็เปล่าประกาศไปแล้วนี่ว่าเป็นพระอรหันต์เปล่าประกาศไปแล้วทีนี้อารมณ์ตีกลับทีนี้ได้แต่หลอกลวงเขาไปวันๆนี่โกหกหลอกลวงปิ้นป้อนไปพยายามทำตัวเป็นพระอรหันต์แต่ข้างในเน่าเฟะนี่แหละระวังให้ดีนะหากมันมีผู้เข้าไปเป็นอยู่ไม่เป็นอะไรทั้งนั้นนั่นแหละคือกิเลสมันหลอกมันไม่มีใครเป็นอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวทีนี้แบบพระอรหันต์นี่ก็ต้องพรรษาเยอะๆนะเหมือนหลวงตาพูดนะเพราะว่าโยมนี่ก็บรรลุธรรมได้ทีนี้เราบวชเข้ามาพรรษาแรกเป็นพระบรรลุธรรมไม่ได้นี่เอ้าในเมื่อบอกว่าโยมก็บรรลุธรรมได้นี่กูบวชนะนี่ใช่ไหม ทีนี้พระใหม่จะเข้าบรรลุธรรมทีนี้บรรลุไม่ได้นะพอออกมาพูดธรรมะก็ว่าโอ้ว่าอวดจริงๆมันก็ไม่ได้อยากมาพูดนะเราไม่ได้มาพูดเองนะ เราไม่ได้อยากมาพูดอย่างนี้ด้วยซ้ำไปเรานี่เป็นหลบอยู่ในป่านู่นนี่แหละหรือว่าเราก็คิดว่าวะหรือว่าพระคำว่าพระอรหันต์นี่มันต้องพระแก่สัมปทานไม่หมดเหรอพรรษาเยอะๆก็ต้องสัมปทานได้หมดใช่ไหมพอพรรษาเยอะๆอย่างงี้เห็นไหมแต่ผู้ที่เข้าถึงธรรมนี่เรายกไว้องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ที่มีพรรษาเยอะและผู้ที่มีธรรมจริงๆนี้เรายกไว้เรายกไว้เหนือหัวเหนือสูงสุดเลยด้วยความเคารพอย่างยิ่งด้วยนะแต่ผู้ที่ยังมาแบบว่าโอ้ยอย่างคนคอมเมนต์นี่ก็เยอะนะเรื่องนี้นะคนคอมเมนต์เรื่องอย่างนี้ก็เยอะเหมือนกันนะแล้วก็ว่าทำแทนที่จะมาหาประโยชน์นี่เราพูดให้ปัญญาให้มันแง่คิดนะพูดความเป็นจริงให้ฟังว่าความจริงเป็นอย่างนี้แหละรับได้ไหมนะฟังได้ไหมความจริงหรือมันจะเข้าคำที่หลวงตาพูดว่าพูดจริงเกินไปคนโง่ฟังไม่ได้แต่พูดจริงพูดตรงเกินไปนะโลกนี้มันรับไม่ได้ทั้งที่เราพูดความจริงเนี่ยพูดมันตรงๆจริงๆเนี่ยจะไปพูดมายาทำไมประดัดจริตมายาทำไมพูดมันตรงๆจริงๆงี้แหละมันถึงจะเข้าใจกันง่ายๆเอาคำถามต่อไป
จากคุณตู่ครับสิ้นคิดแบบโสดาบันสกิทาอนาคาแบบอรหันต์เป็นอย่างไรครับ คำว่าสิ้นคิดนี่ คือไม่มีเจตนาเข้าไปคิด ไม่มีเจตนาเข้าไปคิดนึกนะตั้งแต่คุณธรรมของพระโสดาบันขึ้นไปนี่จะรู้จักว่าความคิดนี่ไม่ใช่เรา เห็นไหมพอเห็นว่าความคิดนั้นไม่ใช่เรา จึงไม่วุ่นวายกับความคิด แต่ยังมีความคิดอยู่ แต่ว่าเป็นความคิดบางๆอ่อนๆนะสั้นๆคิดไม่เป็นเรื่องไม่เป็นราวเพราะสติมีกำลังมากนะยิ่งสติมีกำลังมากเท่าไหร่กระแสความคิดปรุงแต่งยิ่งอ่อนกำลังลงมากเท่านั้นเห็นไหมนี่พูดตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปเลยนะก็จะพูดคุณธรรมของพระโสดาบันนี่จะเป็นผู้รู้ตื่นแล้วคือเป็นผู้ไม่หลงแหละไม่ถอยไปก่อนนั้นอีกแล้ว ถึงจะไม่แจ้งถึงที่สุดของธรรมแต่เป็นผู้ไม่กลับแล้วความคิดเกิดขึ้นปุ๊บนี่มันก็จะไม่ได้สนใจเลยมันรู้อยู่ว่ามันคิดเท่านั้นเองแล้วก็ไม่วุ่นวายกับความคิดด้วยความคิดนั่นก็จะอ่อนๆเบาๆนะสักแต่ว่ารู้หรือพูดยังไงรู้อยู่นะแต่ก็ยังบางทีก็เผลอไปวุ่นวายกับความคิดอยู่แต่เผลอกลับด้วยความรวดเร็วนะเผลอปั๊บนี่ไม่ถึงเสี้ยววิก็กลับเงี้ยเผลอปั๊บไม่ถึง10 วิก็กลับเงี้ยตามกำลังสติที่ฝึกไว้สติมีมากเท่าไหร่ยิ่งกลับมาเร็วเท่านั้นบางคนนี่แค่กระพริบเดียวก็กลับมาละแค่มันรู้มันคิดปุ๊บกลับกับมันจ้องกันอยู่ตลอดเวลานี่พระโสดาบันเป็นอย่างนี้นี่คือภูมิจิตของพระโสดาบันเห็นไหมรู้เฉยๆโดยไม่คิดนี่แหละแต่ความคิดนั้นยังไม่ขาดมีแต่พระอรหันต์นั้นที่ความคิดขาดออกไปเข้าถึงความไม่คิดปรุงแต่งใดๆทั้งนั้นเข้าถึงความรู้โดยธรรมชาติทั้งหมดไม่มีผู้คิดนึกสิ่งใดความคิดก็ไม่ปรากฏเป็นผู้ใช้ขันธ์โดยธรรมชาติสังขารความคิดไม่มีจะมีเฉพาะตอนใช้เท่านั้นเป็นผู้ใช้ความคิดไม่ใช่ถูกความคิดเกิดคือความคิดที่มันเป็นความคิดที่มันเคยผุดขึ้นมาต่างๆจะไม่มีในหัวเลยไม่มีนั่นคือคุณธรรมของพระอรหันต์ต่างกว่านี้ยังมีความคิดอยู่จะเบาบางไปตามลำดับตำราเท่านั้นเรียกว่าจะเบาบางลงมาพระโสดาบันก็จะมากหน่อยพระสกิทาคามีก็จะน้อยหน่อยพระอนาคามีก็จะบางลงแทบจะหมดไปแล้วสติจะมีกำลังมากจนไม่ส่งออกไปข้างนอกใช่ไหมคำว่าไม่ส่งจิตออกนอกคือไม่มีความคิดฟุ้งซ่านออกไปความรู้นี่เด่นอยู่ข้างในนี่เฝ้าดูอารมณ์อยู่นั่นมีเพียงเฝ้าดูอารมณ์ในจิตพูดง่ายคือจะเหลือเราคนเดียวบนโลกนี่คือภูมิธรรมของพระอนาคามีคำว่าคามีนี่เข้าใจไหมคามีนี่นะคาเนี่ยติดมีนี่คือฉันมันคาตัวเองนี่แหละเล่นภาษานะอันนี้ภาษาครูบาคิดกันมาเองนะอ๋อยังเหลือตัวเองอยู่เหลือตัวเองอยู่ยังมีตัวเองพูดง่ายเหลือจิตกับอารมณ์อยู่เท่านั้นเหมือนน้ำที่นิ่งสงบแล้วแต่ยังมีอะไรที่มากระทบอยู่กับเพื่อมยังมีสิ่งเกิดขึ้นกระทบอยู่แล้วเป็นผู้รับอารมณ์อยู่จนกว่าจะทำลายตัวตนลงได้เมื่อไหร่ปุ๊บหมดไม่มีผู้รับอารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์ล้วนขันธ์ก็เป็นธรรมชาติด้วยความบริสุทธิ์ล้วนจิตก็เป็นธรรมชาติที่ด้วยความบริสุทธิ์ล้วนตามสิ่งที่มันควรเป็นควรมีอยู่อย่างนั้นไม่มีผู้รับผู้เสียบสิ่งใดไม่มีผู้ใดเป็นอะไรทั้งนั้นเนี่ยคือภูมิจิตของพระอรหันต์คำถามจากคุณจิราทิพย์ครับนั่งภาวนาแบบ อานาปานสติทำไมน้ำลายไหลมาเยอะครับมีวิธีแก้ไหมครับโอ้ยมันไหลไปเลยนะปูเรียมนี่ก็ไหลนี่นะไหลหมดเลยนอนก็ไหลอย่าว่าแต่นั่งเลยมันไหลออกมาเองปล่อยมันไหลไปเลยมันยิ่งกว่านั้นอีกเนี่ยมันยิ่งกว่าจะไหลอีกทีนี้เดี๋ยวมันก็ตึงนั่นตึงนี่ไปนะเป็นสภาวะเหมือนมันแรงมาไต่เต็มตัวเวทนานี่ก็ลุมเราเข้ามามีทุกข์จัดทุกข์มีแต่ทุกข์ทีนี้ของจริงแหละเจอทุกข์จริงๆไม่หลบแล้วทีนี้ไม่หลบทุกข์แล้วพร้อมที่จะลุยแล้วนักภาวนาคือนักลบไม่ใช่นักหลบทีนี้นี่แหละของจริงทุกข์จริงๆจนเข้าถึงหายใจเข้าก็ทุกข์หายใจออกก็ทุกข์มันเป็นไปได้ยังไงหายใจเข้าก็ทุกข์หายใจออกก็ทุกข์จนมันทุกข์หนักๆจนดับทุกข์ได้ทุกข์หมดไปทีนี้อ้าวมันไปไหนหมดล่ะทุกข์ทีนี้นี่โมมันมาทีนี้ทุกข์กายก็เหมือนเดิมนั่นแหละแต่ใจมันไม่มีอะไรแล้วไม่ทุกข์แล้ว
มันถึงรู้ไงทีนี้มันถึงแจ้งประจักษ์ในตนไงมันไหลน่ะดีแล้วนะมันไหลก็ให้มันไหลไปไม่อยากให้มันไหลก็แล้วไม่อยากให้มันไหล ขนมจีน ครูบาก็เป็นเวลามันไหลบางทีก็ มันหยดลงมาเนี่ยมันก็โยดเต็มผ้านะตอนที่เราเคยทำตอนนั้นเราไม่อยากให้มันไหลแล้วก็ เอามันคืน บางทีเราไม่มันจะไหลปุ๊บเรารู้ทันเราดึงมันคืนปุ๊บสติก็ตื่นนะเขาเรียกว่าจิตตื่น จากที่มันสลืมสลืออยู่มันก็ตื่นฟึบขึ้นมามีความรู้สึกตัวเด่นชัดขึ้นมาเห็นไหมได้ประโยชน์ทั้งนั้นเลย คุณมานาถามครับทั้งหมดทั้งสิ้นนับเป็นจิตปรุงแต่งทั้งหมดทั้งสิ้นปฏิปทาสายกลางแบบนี้พอถูกต้องไหมครับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยเหตุปัจจัยของมันและมันก็ดับลงด้วยเหตุปัจจัยของมันถ้าเข้าใจตัวนี้ก็เข้าใจธรรมะก็พอรู้เรือรู้ตัวขึ้นมาบ้างสุขทุกข์เกิดจากความคิดเข้าใจไหมสุขทุกข์เกิดจากความคิดคิดดีก็สุขคิดไม่ดีก็ทุกข์คิดดีมันพอใจมันเพลิดเพลินมันก็มีความสุขคิดไม่ดีมันไม่พอใจมันก็ทุกข์ความสุขความทุกข์มันก็จะเกิดจากความคิดเท่านั้นเองแต่จิตเป็นผู้รับจิตเป็นผู้รับอารมณ์เป็นผู้รับกรรมของความคิดนะหากจิตกับความคิดยังไม่ถูกแยกออกจากกันจิตย่อมเป็นผู้รับกรรมเสมอย่อมเป็นผู้รับอารมณ์เขาเรียกว่าอารมณ์ย่อมเกิดในจิตได้พูดง่ายๆคือมีจิตจึงมีอารมณ์นั่นแหละนะอารมณ์ก็เกิดในจิตนั่นแหละพูดง่ายๆจิตกับความคิดมันก็อันเดียวกันนั่นแหละแต่มันมีตัวจิตที่สภาวะที่มันนิ่งอยู่ก็มีหรือเรียกว่าไอ้ความคิดนี่เป็นอาการของจิตเนี่ยตัวจิตแท้ๆที่มันไม่เคลื่อนมันก็มีนะหรือเรียกว่าความสงบเหลือแต่รู้นั่นแหละของเดิมมันของที่มันนิ่งสงบอยู่ส่วนความคิดปรุงแต่งเขาเรียกว่าอาการของจิตหรือเรียกว่าสังขารพูดง่ายๆของเดิมมันเหมือนหลอดไฟเนี่ยนี่ไอ้หลอดไฟนี่เห็นไหมไอ้หลอดไฟนี่คือของเดิมมันแสงของหลอดไฟนั่นคืออาการของหลอดไฟนะแสงสว่างทั้งหมดเนี่ยล้วนแต่เป็นอาการของหลอดไฟออกมาจากหลอดไฟแต่ไม่ใช่หลอดไฟนะแต่แสงพวกนี้จะไม่เกิดเลยถ้าไม่มีหลอดไฟเข้าใจไหม แสงพวกนี้จะไม่เกิดเลยถ้าไม่มีหลอดไฟสักอย่างหากมันยังมีหลอดไฟอยู่เชื้อเพลิงมันก็คือพลังงานถูกไหมกระแสไฟฟ้าคือพลังงานของหลอดไฟเหมือนมีจิตพลังงานของมันก็คือความคิดนะไอความคิดเหมือนเครื่องปั่นไฟความคิดเนี่ยถ้ามันคิดไม่หยุดมันเหมือนมันปั่นไฟอยู่ตลอดเวลาไม่ดับไอเครื่องปั่นไฟนั้นมันปั่นอยู่ตลอดเวลาถ้ามันไม่เคยหยุดความคิดเลยเนี่ยผลของมันคือรับอารมณ์อยู่ตลอดเวลามีพลังงานอยู่ตลอดเวลาจิตก็ต้องเสียพลังงานนั้นอยู่ตลอดเวลาทีนี้จะทำยังไงล่ะอารมณ์มันถึงจะไม่กุขึ้นมามันมากก็แค่ไม่คิดตัดเข้าลมปั๊บจบไม่ให้พลังงานมันเกิดขึ้นทีนี้มันหมดกำลังมันก็ดับค่อยๆดับลงจนมันหมดไปเหมือนตอนเราหลับนอนหลับเราไม่ได้คิดอะไรทำไมไม่รู้เลยว่าเราสุขหรือทุกข์เราโกรธไหมนะหรือเราคิดเรื่องอื่นไปไอ้ความทุกข์ที่มันเคยทุกข์อยู่มันก็หายไปถูกไหมครับเนี่ยเราชี้เห็นโทษของความคิดนะแล้วยังมีคนมาบอกว่าบางคนครูบาอาจารย์บางคนมาบอกว่าสำนักนี้สอนผิดงั้นพระพุทธเจ้าก็สอนผิดสิสังขารใช่ไหมสังขารเรียกว่าสังขารเนี่ยมันไม่แน่มันไม่เที่ยงหากสำคัญว่ามันเที่ยงมันย่อมทุกข์สังขารนี่ไม่ใช่ร่างกายนะครับที่พระพุทธเจ้าคำว่าสังขารนี่คือความคิดปรุงแต่งธรรมของนักภาวนาเนี่ยจริงๆมันทุกข์ของร่างกายมันต้องเจอทุกคนแหละหิวก็ทุกคนนะหิวนะร้อนก็ทุกคนนะร้อนเจ็บป่วยทุกคนเจ็บป่วยแม้แต่พระพุทธเจ้าเองอันนั้นมันเป็นของข้างนอกนะ
ของข้างนอก ข้างในต่างหากล่ะที่มันสำคัญน่ะนั่งอยู่ในห้องแอร์ทำไมมันทุกข์ได้ล่ะฮะทั้งที่ร่างกายมันก็อิ่มหนำสำราญเหมือนพวกมหาเศรษฐีพวกคนมีเงินนี่ตัวเองนี่ก็ร่างกายนี่ก็แข็งแรงบริบูรณ์ดีนะแต่ทำไมมันทุกข์ล่ะมันทุกข์เพราะอะไรก็เพราะความคิดนี่แหละความพอใจความไม่พอใจนี่แหละทุกข์เพราะตัณหานี่แหละไอ้ตัวตัณหาเนี่ยตัวเปิดเกมเนี่ยอยากได้ปุ๊บไม่ได้ก็ทุกข์แล้วนะไม่อยากได้ก็ทุกข์แล้วตัวตัณหาเนี่ยตัวเปิดเกมทีนี่อยากให้มันถูกใจครับเนี่ยน่าจะเข้าใจนะพูดขนาดนี้นะมันมีฟังแต่มีฟังง่ายกว่านี้อีกไหมธรรมะเนี่ยพูดบาลีได้ไหมครับพูดไม่ได้จะได้ฟังยากหน่อย เดี๋ยวให้ไปเรียนก่อนธรรมชาติพยายามสร้างให้เรามีแต่เราพยายามทำตัวเราหมดไปหายไปไม่มาอีกอันนี้ความเห็นครับนี่แหละกิเลสนั่นแหละกิเลสเนี่ยมันอยากมีอยากเป็นเนี่ยมันทุกข์เพราะอะไรล่ะปฏิเสธได้ไหมว่าไม่ทุกข์ไอ้คนที่พูดเนี่ยก็บางคนก็อาจจะยังพอใจอยู่ก็พอใจก็พอใจไปสิถูกไหมชีวิตอยู่อะไรอย่างเงี้ยคนที่มันหลับคนที่ไม่รู้ตัวน่ะว่าตัวเองกำลังหลับอยู่ว่าตัวเองกำลังฝันอยู่มันไม่มีทางปลุกตัวเองตื่นหรอกต่อให้มันรู้ว่ามันฝันแต่มันฝันดีน่ะมันเพลิดเพลินมันพอใจยินดีอยู่ในความฝันนั้นน่ะมันก็อยากฝันต่อแต่ถ้าเมื่อไหร่มันฝันในเรื่องไม่ดีมันทุกข์มันเจอทุกข์จริงๆล่ะมันฝันว่าผีไล่เนี่ยฝันเห็นผีไล่เนี่ยเป็นไงอยากตื่นทีนี้พอรู้ตัวว่าตัวเองฝันกูกำลังฝันอยู่ตื่นมันว่านี่เหมือนกันคนที่รู้ตัวเท่านั้นแหละรู้ตัวว่าโอ้โหนี่เรากำลังจมอยู่กับโลกของมายาเราจมอยู่กับโลกที่มันไม่มีแก่นสารละหมายถึงเห็นความจริงเห็นภัยมันใช่เป็นผู้เห็นภัยเกิดจิตสำนึกขึ้นกับตนเองว่านี่เราทุกข์แล้วหนอนี่เราทุกข์แล้วหนอทำอย่างไรเราถึงจะพ้นทุกข์ได้ เห็นไหมถึงมาฝึกตนไงถึงก็มาฝึกตนมาพยายามฝึกตนให้มันแจ้งในทุกข์ให้มันแจ้งในสภาวะที่มันปรากฏขึ้นเข้าถึงคำว่าธรรมชาติบริสุทธิ์ล้วนๆนี่คือธรรมชาติจริงๆถ้ามันบอกว่าธรรมชาติบอกอยากให้มีอยากให้เป็นมีแต่กิเลสเลยอยากให้มีอยากให้เป็นเข้าใจไหมจากคุณนายวังนคร Facebook นะครับผมไม่รวยไปบวชที่วัดด้วยได้ไหมครับโอ้ไม่มีเงินสักบาทก็มาได้กูบานี่ก็ไม่มีเงินนะบาบอกตรงๆนะไม่มีเงินเนี่ยเงินทุกบาททุกสตางค์ก็ออกให้หมู่คณะหมดให้หลวงตาหมดเลยหลวงตาสั่งหาก็หาหลวงตาไม่สั่งหาก็เฉยแล้วก็ไม่มีเงินนะแล้วเงินทุกบาทที่ญาติโยมถวายมาก็เพื่อเกื้อกูลหมู่คณะนักปฏิบัติธรรมทั้งนั้นแหละเพื่อเกื้อกูลผู้ที่เข้ามาหวังพึ่งอาศัยไม่ต้องมีเงินสักบาทก็บวชได้บวชฟรีมันมีเจ้าภาพอยู่เนี่ยคนที่ฟังอยู่เนี่ยพร้อมจะเป็นเจ้าภาพให้นะแค่เราบอกกิ้งเดียวว่ามีบวชพระนี่แป๊บเดียวละได้ตอนนี้เขารอช่วยมีเยอะจะเป็น100แล้วนะครับพระนี่พระก็เกือบ100แล้วขาดอีกหลัก10ครับบวชก็มาฝึกตนจริงๆนะบวชเข้ามาฝึกตนอย่าแบกอัตตาตัวตนมาด้วยนะทิ้งไว้หน้าวัดเข้ามาเพื่อฝึกตนเรามาฝึกตนท่องไว้เรามาเพื่อทำให้ตัวเองดีขึ้นให้ด่าได้หน่อยให้บ่นได้หน่อยถ้ามันด่ามันบ่นกันไม่ได้มันจะฝึกอะไรกันได้แค่นี้ก็ยังชนะไม่ได้จะไปชนะกิเลสอะไรได้จากคุณวิสาสุวรรณครับเมตตาด้วยค่ะธรรมะคืออะไรอย่างไรถึงเรียกว่าเป็นผู้มีธรรมมันมีหลายระดับมากก็จะพูดถึงธรรมะนะตั้งแต่ธรรมะของฆราวาสนะพูดง่ายๆคือความสิ้นไปแห่งทุกข์นั่นคือการเข้าถึงเนื้อของธรรมทั้งหมดเนี่ยถ้าจะพูดมันที่สุดนะ
หรือจะพูดภาษาของโลกที่เข้าใจก็ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นธรรมแต่ว่าจะเป็นทุกข์ก็ทำสุขก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างธรรมะก็คือชีวิตนี่แหละแต่จะทำชีวิตยังไงอยู่กับโลกแล้วทุกข์น้อยที่สุดจนความสิ้นไปแห่งทุกข์นั่นเนี่ยคือธรรมอยู่กับโลกแล้วทุกข์น้อยๆให้มันทุกข์น้อยที่สุดจนหมดสิ้นแห่งทุกข์นั่นเขาเรียกว่าเข้าถึงความบริสุทธิ์ของธรรมธรรมะจึงเป็นทุกสิ่งทุกอย่างหรือจะพูดภาษามันฟังง่ายที่สุดคือความดับทุกข์นั่นเองไอ้ที่มันไม่ทุกข์เลยแหละคือธรรมจริงๆออฟจากคุณออฟคัตเตอร์ครับแล้วทำไมเราต้องออกจากสมาธิครับอาจารย์สมาธิจริงๆไม่มีเข้าไม่มีออกหรอกนะเราจะหมายเอาความสงบนั้นเป็นสมาธิไม่ได้ไอ้ความสงบนั้นจึงมีเข้ามีออกมันมีสงบและไม่สงบแต่สมาธิจริงๆไม่มีเข้าไม่มีออกมีแต่รู้กับหลงหากมีสมาธิอยู่ย่อมรู้หากขาดสมาธิหรือสติย่อมหลงพูดง่ายสติกับสมาธิเป็นตัวเดียวกันสมาธิมากจนต่อเนื่องเป็นอนันต์เข้าถึงคำว่าอนันตริยสมาธิเข้าถึงสมาธิอันบริบูรณ์สูงสุดนั่นจึงเป็นผู้ไม่หลงหากมันยังไม่บริบูรณ์มันยังรู้อยู่หลงอยู่แต่การรู้การหลงปริมาณที่มากน้อยต่างกันเมื่อก่อนนี่หลงมากกว่ารู้อย่างคนที่ไม่เคยฝึกเลยนี่หลงมากกว่ารู้พอฝึกไปฝึกมาเริ่มรู้เท่าทันจนเท่าทันกันจนทีนี้รู้มากกว่าหลงหลงก็แป๊บความโลภความโกรธความหลงจะลดลงเป็นอย่างมากเมื่อก่อนอยากได้อยากมีอยากเป็นอันนี้เฉยเริ่มลดลงเริ่มเห็นว่าอะไรคือแก่นสาระของชีวิตจริงๆนี่คือสมาธิจริงๆไม่มีเข้าไม่มีออกนะคุณอมพรครับกับนมัสการพระอาจารย์โยมอยากถามว่าเมื่อเราเกิดความน้อยใจในคำพูดคนอื่นต้องทำใจยังไงเจ้าคะเราต้องเห็นว่าเราต้องการสิ่งใดจากเขานะเพราะตัวตนเรานั่นแหละเราอยากให้เขายอมรับเราอยากให้เขาถูกใจเราอยากให้เราถูกใจเขานะเพราะมีเราอยู่นั่นแหละมันจึงมีโทษมีภัยอยู่ตลอดเวลาการต้องการให้คนอื่นยอมรับไม่ต้องการให้คนอื่นว่าให้ย่อมเกิดอารมณ์ไม่พอใจหรือความทุกข์น้อยใจขุ่นเคืองใจขึ้นมาเห็นว่าเขาไม่ให้ค่าเราไม่สำคัญในเราไม่ดูแลเราเนี่ยเราต้องเห็นอย่างนี้ขนาดเรายัง ขนาดเราเนี่ยยังทำให้ตัวเองดีขึ้นไม่ได้เลยยังยอมรับตัวเองไม่ได้เลยแล้วจะหวังให้คนอื่นยอมรับเป็นไปได้ไหมไม่มีทางเราทุกข์จะตายหาอยู่แล้วเนี่ยทำไมพาตัวเองพ้นทุกข์ไม่ได้ทำไมไม่ทำให้ตัวเองพ้นออกจากทุกข์นั้นได้ล่ะแล้วหวังให้คนอื่นนั่นเหรอมายอมรับเราหลวงตาท่านพูดว่ามันมีมองใดบ่วะมองคนเขาสิบ่วายกันนี่มองคนเขาสิบ่จมให้กันนี่มันมีมองใดอยู่บ่มองเขาสิบ่เว้าพื้นกันมันมีมองใดอยู่บ่มองที่มันบ่กระทบกระทั่งกันนี่พาเข้าไปอยู่ในนะเพิ่นว่าพูดง่ายๆถ้าเราไม่ต้องการให้ใครมายอมรับเราคือเราอยู่ด้วยตัวเราเองได้เขาเรียกว่าข้างในนี่มีบ้านอันอบอุ่นแล้วมีบ้านอันประเสริฐแล้วมีที่พักมีที่แอบอิงอาศัยมีที่อยู่ข้างนอกเราจะไม่สนใจเลยคือเรายอมรับตัวเราเองได้เราไม่ต้องการให้คนอื่นมายอมรับเราสามารถอยู่ด้วยตัวคนเองได้อยู่ด้วยตัวเราเองได้นี่เรียกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนไม่ต้องไปพึ่งแล้วว่าคนนั้นต้องมายอมรับเราคนนี้ต้องมายอมรับเราแต่ถ้าหากโลกมันเป็นอย่างนั้นมันต้องแสวงหาการยอมรับเพราะมีตัวตนอยู่มันต้องมีที่อยู่ว่าสรุปอันนี้คือต้องแก้ที่เราไปแก้ที่เขาไม่ได้โอ้ยมันไม่มีใครไปแก้คนอื่นได้หรอกเหมือนเราจะไปเปลี่ยนแปลงพระอาทิตย์ไม่ขึ้นนะอย่าขึ้นเด้อ
อย่าขึ้นมาเด้อพระอาทิตย์ไม่อยากให้มันสว่างเลยไม่อยากให้มันแจ้งเลยมันเปลี่ยนได้ไหมไม่มีทางไอ้คนประเภทนี้จะโง่เขาเรียกว่าจะทุกข์อยู่ล่ำไปเพราะไม่ยอมรับความจริงเขาเป็นอย่างนั้นไม่ปรับตัวเองเข้ากับความจริงไปขัดแย้งความจริงไงมัวแต่ขัดแย้งความจริงที่มันปรากฏขึ้นอยู่อย่างนั้นไม่ยอมรับความเป็นจริงมีแต่ถ้าคนเข้าถึงความจริงมีแต่เนี่ยเข้าใจไหมคนที่เข้าถึงความจริงนี่กูว่าแล้วเนี่ยอะไรก็ได้มันจะอย่างนี้เลยมันจะค้ำใส่เลยกูว่าแล้วเนี่ยคือคนวางใจตรงต่อความจริงได้เห็นถูกต้องแล้วเขาเป็นของเขาอย่างนั้นแหละเข้าใจปั๊บมันก็ไม่ได้ใส่ใจเลยนี่เพราะมันเข้าใจแล้วมีแต่จะค้ำใส่แล้วทีนี้ใจมันก็จะดูแค่ว่าอะไรเป็นประโยชน์อะไรเป็นโทษเท่านั้นเองนะสิ่งนี้เป็นประโยชน์ทำสิ่งนี้เป็นโทษเว้นมันก็ลงมาที่กรรมเหมือนเดิมเห็นไหมมันก็จะไม่ไปขัดแย้งกับคนอื่นไม่ขัดแย้งกับคนอื่นด้วยเขาจะดีจะชั่วก็ช่างเขาแล้วทีนี้ใช่กราบนมัสการครูบาครับจากคุณยูสมัยขอโอกาสถามอานาปานสติเป็นเหตุให้รู้ลมหายใจอันมีเป็นครั้งสุดท้ายก่อนเสียชีวิตใช่เป็นอย่างที่หลวงตาเคยบอกว่าตายเมื่อ57ใช่ไหมครับแล้วมันจะมีสัญญา10ประการที่ว่าสัญญาตัวนั้นคืออะไรครับขอโอกาสเลยครับไอ้สัญญา10ประการนี่สัญญากี่ประการนะ10ไอ้สัญญา10ประการนี่ไม่รู้นะแต่ที่รู้ว่าลมหายใจนี่แหละไอ้อานาปานสตินี่แหละทำให้เรารู้จนถึงวันตายได้นี่แน่นอนแต่สัญญา10ประการนี่ครูบาไม่รู้จักว่ามันคืออะไรเพราะครูบาไม่ได้ไปอ่านไม่ได้ไปศึกษามาจริงมันเป็นภาษาธรรมไม่ใช่เราตัวนั้นเดี๋ยวจะไปอ่านมาเล่าให้ฟังนะแต่ก็ต้องมาเทียบกับประสบการณ์ครูบาก่อนถ้าไม่ตรงกับประสบการณ์ครูบาถ้ามันไม่แจ้งกับประสบการณ์ครูบาก็ไม่พูดเหมือนเดิมเพราะส่วนใหญ่ธรรมที่เราพูดเนี่ยจะเป็นประสบการณ์ของเราล้วนๆเป็นสิ่งที่เราว่าพูดไปแล้วเป็นประโยชน์แล้วพูดจริงแล้วตรงแล้วถูกต้องแล้วผ่านจากกระบวนการปฏิบัติของเราเท่านั้นเราถึงเอามาเทียบแล้วก็พูดออกไปก็คือครูบาพูดประสบการณ์ตัวเองใช่ไม่ได้ไปเอาประสบการณ์ของคนอื่นมาพูดไอ้10ประการนี้เราไม่รู้จักว่ามันมีอะไรบ้างนะแต่ใน Google ก็น่าจะมีนะใน Google ถ้าอยากรู้ว่ามันมีอะไรบ้าง10ประการก็ลองไปเสิร์ชหาใน Google ดูมันน่าจะมีอยู่แล้วละจะได้คำตอบที่ดีนะส่วนถ้าครูบาตอบไปมันจะมั่วเพราะเราไม่ได้ไปอ่านมาแต่แน่นอนว่าบุคคลใดที่เจริญอานาปานสติเนี่ยสามารถวางจิตเรียกว่าเอาจิตรู้อยู่กับลมจนถึงวาระสุดท้ายของลมเนี่ยย่อมเข้าถึงมรรคผลนิพพานแน่นอน100%เพราะจิตจะไม่เกิดอีก3ที่นะรูปเวทนาสัญญาสังขารตัววิญญาณมโนจิตใจตัวนี้เกิดอยู่เพียงแค่กายจะไม่เกิดใน3ขันธ์นี้นะเวทนาไม่ปรากฏสัญญาไม่ปรากฏสังขารไม่ปรากฏ3ขันธ์นี้จิตไม่ไปจุติจิตรู้เพียงแค่ลมเข้าลมออกเมื่อลมนี้ดับลงไปพับจิตก็เข้าถึงคำว่าอสังขตะเป็นผู้พ้นหรือนิพพานนั่นเองก็ไม่เพราะว่าไม่มีร่างกายให้มันเกิดอีกแล้วไม่มีสิ่งให้มันไปเกิดอีกแล้วแต่หากมันแวบมาเกิดในนี้ปุ๊บมันก็ไปสร้างภพสร้างชาติต่ออีกเห็นไหมอันนี้คือคำพูดของพระพุทธเจ้านะแล้วครูบาว่า100%เราเทียบเคียงแล้ว100%เป็นประโยชน์อย่างมหาศาลสมมาตรอยากให้ครูบาพูดเรื่องผีคืออะไรครับผีนี่อันดับแรกนี่เอาเป็นความรู้ของตนเองเลยนะอย่าโกหกตัวเองต้องซื่อตรงต่อตัวเองก่อนครูบาขอถามหน่อยว่าผู้ฟังทางบ้านทุกคนเลยนะตั้งแต่เกิดมาเคยเห็นผีมาปรากฏต่อหน้าจริงๆไหมเหมือนเรานั่งดูคนกันเนี่ยคุยกับคนเนี่ยอย่าโกหกตัวเองนะหากยังโกหกตัวเองอยู่ก็ไม่เหมาะสมที่จะพูดกับธรรมแล้วไม่เหมาะสมที่จะเป็นผู้เข้าถึงธรรมแล้วเรากล้าบอกได้เลยว่าทุกคนจะบอกคำเลยว่าไม่เคยแต่ผีจะมีอยู่ในความคิด
ผีจะอยู่ในนี้เราเห็นชัดมากเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าเราคิดย้อนกลับไปสมัยเราเรียนมัธยมอยู่ เรากลับจากกีฬาสีเราขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน แล้วทางไปบ้านนั้นเป็นที่นามันเปี่ยวมากนะเราขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน ทางมันเปี่ยวด้วยพื้นที่มันเปี่ยววังเวงไงมันเป็นพื้นที่น่าจะมีผีนะ มันไม่เหมือนในเมืองพอขับอยู่ในเมืองนี่ไม่กลัวเข้าใจไหมพออยู่ในเมืองนี่ไม่มีกลัวผีนี่ไม่มีเลยในเมืองนี่เพราะอะไรเพราะมันคึกคืนมันเป็นที่ที่ไม่เหมาะสมกับการมีผีพอมันเงียบมาหน่อยเพราะผีเริ่มมีแล้วทีนี้เริ่มมืดไฟก็มืดกลัวผีมาซ้อนท้ายนี่พอเริ่มมามีผีปุ๊บขยับ ไปนั่งเบาะหลังให้มันสุดเบาะเลยคือแบบไม่ให้ผีมันซ้อนได้ แต่มันลืมไปว่าข้างหน้ามันว่างอ่ะ เข้าใจไหมเห็นไหมว่าผีอยู่ตรงไหนนี่พอคิดว่ามีปุ๊บมันมีเลยกลัวขึ้นมาทันทีเกิดความกลัวนี่ขนลุกไปทั้งตัวเลยสั่วทั้งที่ก็ไม่เห็นผีเลยนะทีนี้เดินไปกลับบ้านไปอย่าคิดว่าผีกระสือมันจะมากัดคอ พอมันกำลังลอยมาเรามันก็หันกลับหลังให้ดูฟุ๊บอย่างเงี้ยเคยเป็นกันหมดแหละเรากล้าพูดเลยนั่งอยู่นี่ก็เป็นหมดเนี่ยหันหลังไปดูฟุ๊บไม่เห็นอะไรนี่แต่มันก็ไม่หายปรุงนะมันไม่ปรุงมันไม่เลิกปรุงมันก็ยังปรุงต่ออยู่เอาไปเอามาวิ่งทีนี้วิ่งหนีความคิดตัวเองพอถึงบ้านแล้วว่าปลอดภัยเขายังชั่วอยู่วะเข้าใจไหมเป็นกันหมดแหละเรากล้าพูดเลยคนที่อยู่บ้านนอกบ้านนาหน่อยจะเป็นอย่างนี้ส่วนใหญ่ผีจึงมีอยู่ในความเชื่อเท่านั้นหมาไม่เคยมีผีเลยหมาเอาโยนแขนคนให้มันคาบให้มันกินมันก็กินหมาคาบหัวคนวิ่งก็ยังได้เลยเอาไปกินมันไม่เห็นมีกลัวผีหน่อยเลยหมาเพราะว่าในศาสนาเรามันไม่มีภพภูมิผีนะครับ31ภพมันเป็นเรื่องของภาษาถ้าจะพูดนะถ้าผีในที่นี้เขาหมายถึงของที่มันเป็นวิญญาณเป็นลี้ลับเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นสิ่งที่ไม่มีตัวตนอยู่เข้าใจไหมเป็นสิ่งที่ไม่มีตัวตนเนี่ยความหมายของผีเขาหรือจะเรียกว่าวิญญาณมันเป็นความเชื่อที่ฝังหัวมานานมากนะเพราะเราดูสัญญาหนังผีมาเยอะเราไปถามเด็กน้อยสิมันมีผีไหมมันไม่มีผีหรอกถ้ามันไม่เคยดูหนังแต่พอดูหนังปุ๊บมีผีเลยเขาเรียกว่ามีสัญญาแล้วยึดแล้วพอรู้สัญญาสิ่งไหนก็ยึดว่าสิ่งนั้นมีเธอจงระวังความคิดของเธอเพราะความคิดของเธอจะกลายเป็นความเชื่อของเธอเธอจงระวังความเชื่อของเธอเพราะความเชื่อของเธอจะกลายเป็นการกระทำของเธอเธอจงระวังการกระทำของเธอเพราะการกระทำของเธอจะกลายเป็นนิสัยของเธอไอ้นิสัยเนี่ยจะเข้าไปสู่อนุสัยนั่นแหละคือสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่ากำหนดชะตาชีวิตทั้งหมดคิดปุ๊บมีปั๊บเลยไม่คิดไม่มีเข้าใจไหมไปดูดีๆความคิดนี่มันหลอกลวงขนาดไหนคิดปุ๊บมีปั๊บไม่คิดไม่มีเข้าใจไหมเอาละหมดเวลาแล้ววันนี้ก็พูดเยอะเกินไปแล้วคนดูเยอะเท่าไหร่นี่ขึ้น600ตอนนี้580ครับพูดกว่าพูดเยอะแล้ว พอแล้วก็หวังว่าจะได้ประโยชน์นะหวังว่าจะได้ประโยชน์ผู้ได้ยินได้ฟังก็ให้เก็บเกี่ยวเอาประโยชน์ไปวันนี้ก็มาสนทนากันให้หนักบ้างเบาบ้างเผ็ดบ้างมันบ้างนะก็หวังว่าจะได้รสชาติในอรรถรสในการฟังหากฟังแล้วจับเอาประเด็นใจความที่มันตรงกับประสบการณ์ตนก็สามารถพัฒนาตนได้ใครมาจับผิดมันก็ได้แต่ผิดนั่นแหละไปใครมาจับถูกมันก็ได้ถูกไปนะใครจะเอาไข่ไก่ก็ได้ไข่ไก่ใครจะเอาขี้ไก่ก็ได้ขี้ไก่นะส่วนใหญ่พวกได้ขี้ไก่ว่าตัวเองฉลาดนะเข้าใจไหมฟังอยู่ด้วยกันเนี่ย500-600 คนเนี่ยคนหนึ่งว่าดีคนหนึ่งว่าไม่ดีนะมันอยู่ที่เราพูดเหรอหรือมันอยู่ที่คนฟังด้วยสมบัติยังไงแสดงออกมาอย่างนั้นฟังไว้ให้ดีนะใครมีสมบัติในใจยังไงย่อมแสดงสิ่งนั้นออกมา
ใจมันดีก็ย่อมเขาเรียกว่าเอาดีต่อดี ถ้าใจมันดีน่ะคนที่ใจดีแล้วใจใฝ่ธรรมแล้วเนี่ยจะเอาดีต่อดี จะคัดสรรแต่สิ่งดีๆเพราะใจมันดีแล้วมันรู้แล้วว่าอะไรเป็นประโยชน์ต่อใจเขาจึงคัดสรรเอาแต่สิ่งดีๆเข้าใจตัวเองส่วนใจมันไม่ดีเรียกว่าบาปมันก็เอาบาปไปต่อบาปทีนี้มาเพื่อเพ่งโทษคัดสรรเอาแต่ของเน่าของเสียเข้าตัวเองเอาไปไหนก็แบกไปด้วยของเน่าของเสียเนี่ยคนฉลาดแล้วอย่างเงี้ยดูให้มันดีๆนะนี่คือครูบาเตือนด้วยความหวังดีนะวันนี้ก็พอแล้วจบสาธุครับ